ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของลายกลีบบัวนะครับอันนี้ก็เป็นลายกลีบบัวที่ผมทําไว้แล้วเป็นตัวอย่างนะครับลายกลีบบัววิธีการทําเดี๋ยวผมจะแนะนําฟังก์ชันใหม่อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกในการทํางานจริงๆการขึ้นลายบัวเนี่ยกลีบบัวบางทีมันจะใช้ลักษณะของการขึ้นแบบลายกระจังแบบที่ผมเคยสอนไปแล้วก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เอาไว้เป็นตัวเลือกในการทำงานนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยก่อนหนึ่งเนี่ยผมจะนำเข้าวัตถุชิ้นใหม่ขึ้นมาชิ้นหนึ่งโดยการกด Simple But แล้วก็ Sweep แล้วก็ Control N นะครับทีเนี้ยมาดูในส่วนของ Simple But นะครับอันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ผมจะสอนในครั้งนี้นะครับที่เราจะต้องดูคือตัวนี้นะครับSweep Profile TD อันนี้นะครับเป็นตัวใหม่ของบทนี้เลยเอาไว้เป็นตัวเลือกในการทำงานนะครับในกรณีที่เราอยากได้งานที่มีความหลากหลายทีเนี้ยให้เรามาเลือกในส่วนของ Yes Profile อันนี้เลยอันนี้นะครับ Yes Profile กดเต็ดไปมันก็จะขึ้นเป็นเคิร์ฟขึ้นมาสังเกตดูดีๆนะครับตัวเคิร์ฟเนี่ยตัวเคิร์ฟอันนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของฟังก์ชันพื้นฐานเป็นค่าเซตติ้งของมันอันแรกอันนี้คืออะไรแล้วก็มาเปรียบเทียบกับนี้นะครับสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับมันคืออันเดียวกันมันคือการปรับค่าส่วนโค้งส่วนเว้าของอันนี้ครับแต่อันเนี้ยในส่วนของเคิร์ฟเนี่ยมันจะเป็นด้านครึ่งเดียวครึ่งของอันนี้ลองจินตนาการดูลักษณะของการแบ่งครึ่งนะครับเรียนรู้ไว้เพื่อการนำไปปรับใช้ต่อไปนะครับทีนี้ก็พอรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็นลักษณะของลายบัวสักประมาณนี้เป็นลายกลีบบัวเอาสักประมาณนี้ก็พอทีเนี้ยต่อมาเราก็จะเพิ่มจำนวนตัวโพลีกอนเนี่ยให้มันถี่ขึ้นเพื่อให้มันเนียนขึ้นนะครับโดยเลือกที่ตัวนี้ครับแล้วก็ปรับค่าเลื่อนขึ้นไปนะครับในที่นี้ผมจะเลื่อนลงมาถ้าเลื่อนขึ้นเนี่ยสังเกตดีๆถ้าเลื่อนขึ้นเนี่ยมันจะคือการขยายจากขอบเดิมอันนี้ครับคือขอบเดิมอันนี้คือขอบใหม่ที่เราปรับค่าให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วถ้าเราเลื่อนลงนี่ครับเลื่อนมาเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นวัตถุตันนี่ครับทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปิดตัวโพลีกอนไป Shift F เราก็จะได้เป็นลักษณะของลายฟอร์มกลีบบัวหรือว่าดอกบัวให้ฟังก์ชันนี้มันสามารถใช้นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับเช่นนำแบบเอาเป็นพานพุ่มหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันใช้ในการปรับตั้งค่าพวกนี้ได้นะครับให้ลองทีนี้เราก็ได้แล้วลายบัว1ตัวแล้วก็มาดีไวท์มันนิดนึงให้มันเนียนๆหน่อยติด2ทีให้มันเนียนๆแล้วก็แต่งเติมนิดๆหน่อยๆให้มันสวยงามขึ้นทีนี้ก็ได้แล้วครับลายบัวกลีบบัวบนกลีบ1กลีบ